องหนึ่งปลาห่อหนึ่งลง YouTube หมกทะเลนะคะขอละ30ครับข้าวให้กับหมู หนูสามารถไปดูได้ปะสวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ ขายบาร์บีคิวอยู่ที่ตลาดนัดเรียบด่วนนะ มีหมูไก่เนื้อไส้กรอกเบคอนมีซอสบาร์บีคิวมีซอสหม่าล่ามาอุดหนุนได้นะ หนูขายทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย ขายตั้งแต่ตลาดเปิดตั้งแต่5 โมงถึงเที่ยงคืนเลยครับ